สดีค่ะกลับมาพบกับช่อง This is a book อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะกับเรื่องเสน่หามายาพิภพในตอนแรกฟังแล้วชอบกันบ้างไหมคะอย่าลืมนะคะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่องด้วยทีมงานจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้เราไปฟังเสน่หามายาพิภพในตอนที่2กันเลยค่ะหญิงสาวค่อยๆเปิดเปลือกตาขึ้นอีกครั้งภาพผ้าเรือนค่อยๆปรับสายตาเป็นสว่างชัดเจนอีกครั้งมีนสยาชันร่างขึ้นกึ่งนอนกึ่งนั่งนึกย้อนเหตุการณ์ที่ผ่านมาเธอจำได้ว่าเธออยู่ในงานแต่งของเพื่อนสาวคนสนิทมีผู้หญิงคนหนึ่งมาบอกว่ามีท้องกับแฟนของเธอเสียใจมากจึงออกมานั่งสงบสติอารมณ์เมื่อมองแสงจันทร์เต็มดวงที่ริมทะเลสุดชายหาดแล้วเธอก็ได้ยินเสียงระฆังหรือกระดิ่งไกลๆจึงเดินตามเสียงไปและจังหวะนั้นเองพี่ชัดก็วิ่งตามมาเธอจึงตัดสินใจหนีเข้ามาเพราะไม่อยากเข้าใกล้ชายหนุ่มที่เคยบอกว่ารักเธอมากแต่ก็ไปมีอะไรกับคนอื่นระหว่างที่ไปอยู่เมืองนอกเมืองนาแล้วเธอก็รอเขามาตลอดมินซยารู้สึกสับสนบอกกับตัวเองว่านี่คือความฝันใช่ไหมเพราะที่เห็นเบื้องหน้าณตอนนี้กลายเป็นสถานที่ที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนมีต้นไม้น้อยใหญ่เขียวขจีดอกไม้สีสันสวยงามขึ้นตามธรรมชาติเบ่งบานสลับสีต้นไม้บางต้นใหญ่มากแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนบางต้นมีเถาวัลย์ห้อยๆดอกกล้วยไม้ป่าสีสันสวยงามขึ้นดอกใหญ่ดอกน้อยสลับกันไปมามีกลิ่นหอมจากมวลดอกไม้นานาพันธุ์ผีเสื้อและแมงปอโบยบินกันเป็นกลุ่มเธอเห็นหงส์สีขาวหลายตัวลอยคออยู่ในสระน้ำสีชมพูเบื้องหน้าเธอคิดว่านี่คือความฝันที่สวยที่สุดตั้งแต่เคยฝันมาเลยทีเดียวเธอขยี้ตาตัวเองอีกครั้งแต่ภาพที่เห็นก็ไม่เปลี่ยนไปเลยตื่นได้แล้วนะมีนเธอจะมาฝันอะไรตอนนี้หญิงสาวพูดกับตัวเองในเมื่อขยี้ตาภาพที่เห็นก็ไม่เปลี่ยนไปเธอจึงตัดสินใจหยิกแขนตัวเองโอ๊ยเจ็บมินซยางงงวยทำไมเจ็บได้ในฝันของคนเราเจ็บได้ด้วยหรือเธอตัดสินใจเดินไปที่เวิ้งสระน้ำสีชมพูหงส์ขาวตัวหนึ่งลอยน้ำเข้ามาใกล้อุ๊ยน่ารักจังเลยหญิงสาวนั่งลงคุกเข่าข้างสระน้ำชะโงกหน้าลงไปก็เห็นเงาตัวเองในสระน้ำนั้นเงาในน้ำเป็นเธอจริงๆเงานั้นกระเพื่อมตามแรงไหวของน้ำที่นี่สวยจริงๆแล้วเราอยู่ที่ไหนเนี่ยหรือเราตายไปแล้วที่นี่คืออาณาจักรมายาภูมิเธอเข้ามาทางประตูลับซึ่ง100ปีประตูนี้จะเปิดขึ้น1ครั้งเปิดภายในเวลา1นาทีของมนุษย์โลกแต่เป็นเวลา1ปีของดินแดนแห่งนี้ในช่วงเวลาจันทร์เต็มดวงเวลาเที่ยงคืนตรงและคนที่เคยอยู่อาณาจักรแห่งนี้เท่านั้นถึงจะสามารถมองเห็นประตูทางลับและทางเข้าออกได้หญิงสาวตาเบิกโพลงตกใจกับคำที่ได้ยินแต่ต้องตกใจยิ่งกว่าเมื่อหงส์ขาวเปล่งเสียงเป็นภาษามนุษย์ได้มินเธอต้องตื่นได้แล้วนะนี่ไม่ใช่เวลามาฝันเธอบอกกับตัวเองเดินถอยหลังช้าๆออกจากสระน้ำสีชมพูนี่ไม่ใช่ความฝันหรือมโนภาพอะไรทั้งนั้นท่านมาอยู่ที่นี่ณดินแดนมายาพิภพจริงๆทันใดนั้นหงส์ขาวตัวที่ใหญ่ที่สุดด้านหน้าก็ค่อยๆเลื่อนมาหน้าสระน้ำและกลายร่างเป็นหญิงสาวรูปร่างอรชรอ่อนแอนเธอสวยน่ารักช่างน่ามองชุดสีขาวที่สวมอยู่เป็นชุดขนปุยๆน่ารักชุดเป็นแบบ2ท่อนปิดหน้าอกอย่างหมิ่นเมย์และช่วงล่างเป็นกระโปรงที่ทำจากขนนกสีขาวสวมมงกุฎขนนกเดินก้าวเข้ามาหาเธออย่างช้าๆท่านจำข้าไม่ได้หรือมัสยาเทพีฉันชื่อมีนสยาไม่ใช่มัสยาเทพีชื่อเดิมของท่านคือมัสยาเทพีโปรดตามข้ามาเถิดเดี๋ยวข้าจะพาท่านไปที่หนึ่งเผื่อความทรงจำของท่านจะกลับคืนมาช่วยบอกฉันทีนี่ฉันตายไปแล้วเหรอหญิงสาวถามเลิกลักท่านยังไม่ตายโปรดตามข้ามาเถิดแล้วเธอเป็นอะไรเป็นผีหรือปีศาจเธอแปลงร่างได้เมื่อกี้เธอเป็นหงส์ไม่ใช่เหรอในไม่ช้าท่านก็จะรู้เองด้วยความอยากรู้ต้องการคำตอบมีนสยาว่าง่ายเดินตามผู้หญิงในชุดขนนกสีขาวไปโดยไม่พูดอะไรอีกตามองไปรอบๆทางเดินที่แห่งนี้สวยจริงๆทุกที่มีกลิ่นหอมอ่อนๆตลอดเวลาเธอเพลิดเพลินรู้สึกสดชื่นลืมความเสียใจกับเหตุการณ์ที่คนรักนอกใจไปเสียสนิท
และไม่เหนื่อยเลยแม้เดินตามคนข้างหน้ามาไกลพอสมควรหญิงสาวในชุดขนนกหยุดเดินและชี้มือไปที่ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งที่มีเถาวัลย์ห้อยๆลงมามีกิ่งก้านสาขาแตกแขนงพาดผ่านกับต้นอื่นๆใกล้เคียงใบของมันช่างดกและร่มเย็นข้างทางยังเต็มไปด้วยดอกไม้สีแดงและสีส้มสลับกันไปวันนี้ท่านพักที่นี่ก่อนเถิดพรุ่งนี้ข้าจะมาหาท่านใหม่เดี๋ยวแล้วเธอชื่ออะไรจะบอกฉันได้หรือยังนี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นฉันงงไปหมดแล้วนะสกุณีคือชื่อของข้าเธอยิ้มและเป็นครั้งแรกที่เห็นใบหน้านั้นยิ้มเธอสวยจริงๆใบหน้าละมุนละไมเข้ากับดวงตากลมโตเดี๋ยวท่านจะค่อยๆเข้าใจเองว่าอะไรเป็นอะไรเรื่องมันยาวข้าไปก่อนนะท่านมัสยาเทพีเรียกฉันว่ามีนเฉยๆเถอะเรียกชื่อซะยาวเหยียดเลยฉันอยากกลับบ้านเธอจะพาฉันกลับบ้านได้หรือเปล่ามินสยายิ้มตอบให้นางหงขาวได้สิท่านจะได้กลับเมื่อถึงเวลาแต่เพลานี้ท่านควรไปพักผ่อนได้แล้วเมื่อกล่าวจบสาวสวยในชุดขนนกสีขาวก็เดินจากไปมินสยามองตามร่างนั้นตาเป็นประกายตอนนี้เธอไม่ได้กลัวในสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะยังรู้สึกว่าปลอดภัยดีแต่ต้องการค้นหาคำตอบมากกว่าว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองกันแน่เธอย่างก้าวเข้าไปหน้าต้นไม้ใหญ่มีโพรงคล้ายประตูและมีบานเปิดออกอัตโนมัติหญิงสาวก้าวเข้าไปภายในต้นไม้นี้กว้างขวางผนังรอบด้านเป็นเปลือกไม้หนามีหน้าต่างรอบด้านมองเห็นด้านนอกข้างในนี้มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครันมีเครื่องใช้ไม้สอยมีห้องแยกเข้าไปด้านในเธอเปิดประตูเข้าไปดูก็เห็นเป็นที่นอนสีขาวรูปดอกไม้บานดอกซ้อนกันเป็นชั้นๆมีกลิ่นหอมอ่อนๆคล้ายๆแป้งเธอจึงลองเข้าไปนั่งดูมันช่างนุ่มจริงๆมินสยาล้มตัวลงนอนกลิ่นนั้นช่างหอมอ่อนอากาศบริสุทธิ์ของที่นี่ช่างทำให้เธอมีความสุขมากกว่าความกลัวถ้าเป็นความฝันมันคงเป็นฝันที่มีความสุขที่สุดในที่สุดเธอก็เผลอหลับไปในชุดเดิมโดยที่ไม่ได้กินอะไรเลยนกส่งเสียงเจื้อแจ้วด้านนอกตอนนี้มีแสงแดดอ่อนๆมินสยาตื่นขึ้นมาอีกครั้งบนเตียงนอนดอกไม้สีขาวหอมนุ่มบัดนี้เธอมั่นใจแล้วว่าที่นี่ไม่ใช่ความฝันแต่มันคือความจริงเธอเดินมาหยุดมองที่หน้าต่างด้านนอกสิ่งที่ปรากฏแก่สายตามันช่างสวยงามสุดลูกหูลูกตาสุดจะพรรณนาหมู่ไม้หนาเขียวขจีดอกไม้ขึ้นทุกอนูเธอมองไปไกลๆเห็นกระรอกและลิงน้อยกระโดดไต่กิ่งนั้นไปกิ่งนี้หญิงสาวในชุดเดิมมองเห็นชุดสีชมพูหวานอ่อนชุดที่แขวนไว้ที่หน้าประตูทางเดินเข้าห้องน้ำก็รู้ได้ว่าเป็นชุดของเธอเมื่อจับดูเนื้อผ้าแล้วเหมือนกลีบดอกบัวเนื้อผ้ามีความนุ่มแต่เหนียวและมีกลิ่นหอมอ่อนๆชุดเป็นแบบ2 ท่อนมีระบายชั้นน่ารักและพลิ้วไหวเมื่อนำมาทาบทับร่างดูก็คิดว่าพอดีตัวเธอตอนนี้เธอเริ่มอยากอาบน้ำจึงเดินหาห้องน้ำเมื่อผลักประตูออกไปมีห้องน้ำจริงแต่มันเป็นแบบเปิดไม่มีผนังกั้นอ่างแบบจากุซซี่มีน้ำรองไว้ให้พร้อมสระมันเป็นน้ำที่มีกลิ่นหอมคงไม่มีใครเห็นหรอกมั้งในป่าแบบนี้มีแต่สัตว์ตัวน้อยๆเธอพึมพำเธอไม่รอช้าจึงปลดชุดที่สวมมาทั้งวันลงอย่างช้าๆแล้วค่อยๆนอนหลับตาลงในอ่างน้ำกลิ่นหอมนั้นหญิงสาวในชุดขนนกสีขาวมายืนเคาะประตูหน้าที่พักมินสยาเปิดประตูต้อนรับอย่างยิ้มแย้มสกุณีมองเธอที่ใส่ชุดใหม่ที่เตรียมไว้ให้พร้อมกับอมยิ้มชุดมันโป๊จังฉันต้องใส่แบบนี้หรือไม่หรอกท่านงดงามมากนะงดงามกว่าทุกๆนางที่อยู่ในดินแดนแห่งนี้สมแล้วที่นานหลายพันปีแต่องค์ปรมันก็ยังคงรอแต่เพียงท่านนางเงียบไปชั่วครู่แล้วเปลี่ยนเรื่องคุยที่นี่เราแต่งกายกันแบบนี้ไม่ถือว่าเป็นเรื่องแปลกแต่อย่างใดวันนี้ข้าจะพาท่านไปที่แห่งหนึ่งที่อาจจะทำให้ความทรงจำของท่านกลับคืนมาไม่นานนักทั้ง2 คนก็มาปรากฏตัวที่หน้าปราสาทหินดูคล้ายเมืองโบราณแต่มีผู้คนอยู่ที่นี่จริงๆทุกอย่างมีตัวตนก้อนหินทุกก้อนถูกสลักสลาวอย่างบรรจงวิจิตรดูเป็นระเบียบนางหงขาวพามัสยาเดินผ่านทหารหน้าทางเข้าอย่างง่ายดายโดยยื่นแผ่นป้ายขนนกสีขาวของเธอทหาร2 นายพยักหน้าและผายมือเชื้อเชิญในห้องท้องพระโรงแห่งนี้มีผู้คนหลายคนแต่งกายแปลกๆ
เมื่อสกุณีพาหญิงสาวมาถึงที่หมายและทำท่าถอยหลังไปยืนอยู่ด้านข้างรวมกับคนอื่นมีร่างของชายผู้หนึ่งยืนหันหลังเด่นเป็นสง่าอยู่เบื้องหน้าแผ่นหลังของเขาช่างดูกว้างสมส่วนประดุจรูปปั้นเพียงแค่แผ่นหลังของเขาก็ทำให้หญิงสาวตกตะลึงเมื่อชายหนุ่มเบื้องหน้าหันมาช้าๆพระเจ้าบุรุษผู้นี้ช่างรูปงามหล่อเหลาเหลือเกินดวงตาคมประดุจเหยี่ยวใบหน้าคมเข้มเส้นผมหยักโศกยาวประบ่ามีหนวดสีเขียวบางๆเล็กน้อยรับกับใบหน้าประดุจเทพเจ้ากรีกช่างมีเสน่ห์อย่างบอกไม่ถูกมินสยารู้สึกใจเต้นแรงผู้ชายคนนี้มีแรงดึงดูดแปลกๆเขาจ้องหน้าเธอเหมือนถูกมนต์สะกดเช่นกันพร้อมกับส่งสัญญาณมือให้คนอื่นๆในท้องพระโรงออกไปชั่วอึดใจชายหนุ่มร่างสูงผิวสีทองแดงหน้าหล่อเสน่ห์ร้ายดวงตาสีสนิมมายืนต่อหน้าเธอเขาเดินรอบตัวเธอ1 รอบแล้วมาหยุดยืนพร้อมกับก้มหน้ายื่นมาสูดลมหายใจใกล้ๆข้างแก้มหญิงสาวเธอตกใจแต่ยังทำใจดีสู้เสือเขาปลายตามองเจ้าหล่อนสวมชุดดอกไม้สีกลีบบัวท่อนบนปิดทรวงอกอย่างหมิ่นเมย์มันแทบจะปิดอะไรไม่มิดเพราะความเต่งตึงของหน้าอกสาวมีขนาดใหญ่กว่ารูปร่างชุดรับกับเอวคอดกิ่วเผยผิวขาวสีชมพูผ่องกระโปรงท่อนล่างยาวกล่อมเท้าแต่เป็นริ้วใสยามขยับตัวเห็นต้นขาอ่อนวับแวมเขามองมาที่หน้าอกอันขาวผ่องด้วยดวงตาเป็นประกายมินสยาเริ่มรู้สึกอายหน้าร้อนเผาพวงแก้มเริ่มเปลี่ยนเป็นสีชมพูจึงเอามือมาปิดบังทรวงอกคือคุณมีธุระอะไรกับฉันหรือเปล่าแล้วที่นี่ที่ไหนฉันพลัดหลงเข้ามาที่นี่โดยไม่ได้ตั้งใจแต่ฉันจะหาทางกลับยังไงให้คนพาฉันไปส่งที่ประตูเมืองแล้วฉันจะออกไปคือเขายื่นหน้าเข้ามาใกล้เธอมากจนหญิงสาวต้องหยุดพูดมัสยาเทพีน้องนางแห่งข้าพี่คิดถึงเจ้าเหลือเกินเขาก้มลงประทับรอยจูบบนหน้าผากกลมมนของเธอยื่นหน้ารับรอยจูบนั้นอย่างไม่ปฏิเสธความร้อนจากริมฝีปากของเขาเธอสัมผัสได้ถึงความโหยหานั้นมีความรู้สึกบางอย่างที่บอกว่าคนตรงหน้าเป็นคนที่เธอเฝ้ารอมานานเหมือนกันก่อนหน้านี้เธอไม่เคยมีความรู้สึกแบบนี้กับใครทั้งนั้นมันเป็นความรู้สึกเหมือนพบเจอกับคนที่ไม่ได้เจอกันมานานแสนนานความรู้สึกแบบนี้แม้แต่ชัชวีคนรักของเธอถึงคบหาดูใจกันมา3 ปีแต่เธอก็ยังไม่เคยชิงสุขก่อนหามเพราะหวังไว้ว่าจะเก็บไว้เป็นความทรงจำที่ดีในวันแต่งงานเหตุผลนี้เองกระมังทำให้ชายหนุ่มแอบไปคบซ้อนกับหญิงคนอื่นตอนที่อยู่เมืองนอกมินสยารู้ตัวเองดีว่าเธอเริ่มคล้อยตามชายหนุ่มตรงหน้าไม่นะเธอต้องไม่หวั่นไหวสิแค่เห็นคนหล่อก็ใจละลายแล้วเหรอมีนเธอคิดในใจก็จบไปแล้วนะคะกับเสน่หามายาพิภพในตอนที่2ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe พร้อมกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะและถ้าเพื่อนๆอยากรู้เรื่องราวของตอนต่อไปก็สามารถกดเข้าไปอ่านที่ลิงก์ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ